สวัสดีครับอร่อยเลิศกับผู้รีดในวันนี้พามาที่ร้าน1ปูม้าทะเลเผาสาขารามคำแหง24แยก2แห่งนี้ครับกลับมาอีกครั้งกับร้านอาหารซีฟู้ดสดๆเป็นๆส่งตรงจากจันทบุรีการันตีความอร่อยสดใหม่จากธรรมชาติเพราะมีเรือประมงเองที่ออกทะเลทุกวันบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดฝีมือการปรุงที่จัดจ้านทำให้เมนูขึ้นชื่ออย่างกันเชียงปูนึ่งยำ3ไข่และเนื้อปูผัดพริกขี้หนูครองใจลูกค้ามาตลอด13 ปีครับและในวันนี้1ปูม้าทะเลเผาก็มีเมนูใหม่ล่าสุดมาแนะนำรับรองว่าอร่อยยิ่งกว่าเดิมเพิ่มเติมคืออร่อยเลิศสุดๆครับโดยเฉพาะเมนูปูทะเลไข่ดองจากจันทบุรีแต่จะอร่อยเลิศขนาดไหนแฟนๆรายการตามกูรูอาหารคุณเรนและพี่พันธ์ไปพิสูจน์กันเลยครับวันนี้อยู่กับพี่นุชคุณนงนุชนามหงเจ้าของร้านสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่นุชค่ะวันนี้เรากลับมาการันตีความอร่อยเลิศอีกครั้งหนึ่งปูม้าทะเลเผาก็ต้องมาเริ่มต้นกันที่ปูม้าค่ะร้านของเราเนี่ยนะขึ้นชื่อเรื่องปูม้าอยู่แล้วค่ะจุดเด่นของเราก็คือจะมีแต่ปูม้าเป็นนอกจากปูม้าแล้วปูอะไรอีกคะที่ทุกคนต้องสั่งปูทะเลไข่ดองค่ะมาจากเมืองจันทร์เลยค่ะเป็นปูจากธรรมชาติจุดเด่นจะอยู่ที่เนื้อจะหอมจะได้ความสดแล้วก็ไข่เนี่ยจะแน่นคัดตัวที่แน่นๆเนี่ยนะคะเอามาดองน้ำปลาอย่างดีเลยต่อจากปูเราไปปลาค่ะเมี่ยงปลาเผานะคะเราจะใช้ปลาทะเลเป็นปลากระพงขาวซึ่งต้องใช้ปลาเป็นเผาทานคู่กับผักน้ำจิ้มรสเด็ดจากร้านเราหอยจ้อปูค่ะเลิศยังไงจ๊ะความเด่นของที่ร้านเนี่ยคือเราจะใส่เนื้อปูที่เป็นก้อนๆแล้วก็เยอะเป็นพิเศษเป็นเมนูที่ขายดีอีกเมนูหนึ่งของร้านค่ะไปปลาหมึกแดดเดียวกันหน่อยจ้ะปลาหมึกแดดเดียวของร้านเราเนี่ยสั่งตรงมาจากปราณบุรีนะคะปลาหมึกจะสดๆทุกวันเอามาแปรรูปวันต่อวันทอดร้อนๆทานเล่นหรือทานกับข้าวสวยร้อนๆมาสุดท้ายกุ้งแม่น้ำเผาค่ะเราจะใช้กุ้งแม่น้ำธรรมชาติแท้ๆเลยนะคะจากแม่กลองมันจะเยอะมากเลยค่ะคัดไซส์คัดเกรดตัวใหญ่ๆทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดทางร้านเราเปลี่ยนเวลาเปิดบริการนะคะจากเดิมที่เคยเปิดช่วงเย็นเนี่ยเราจะเปิดตั้งแต่11 โมงเช้าถึง5 ทุ่มรอเย็นแล้วใช่ค่ะ11 โมงเช้าถึง5 ทุ่มมี Delivery ด้วยส่งถึงบ้านเลยค่ะวันนี้1ปูม้าทะเลเผาสาขารามคำแหง24แยก2ยังคงเป็นอร่อยเลิศค่ะชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับเชิญมาได้ที่ร้าน1ปูม้าทะเลเผาสาขารามคำแหง24แยก2ตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหงซอยรามคำแหง24แยก2ร้านอยู่ซ้ายมือก่อนลงอุโมงค์รามคำแหงมุ่งหน้าพัฒนาการติดถนนใหญ่ครับอาหารรสชาติอร่อยสดสะอาดได้มาตรฐานของคุณรีดและพี่พันธ์แบบนี้ก็ได้รับการการันตีจากคุณรีดไปเลยครับเคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูของเราวันนี้ค่ะปูทะเลไข่ดองกับร้าน1ปูม้าทะเลเผาสาขารามคำแหง24แยก2ค่ะปูดำตัวแน่นๆแล้วมาทำการล้างทำความสะอาดนำปูดำนี่แหละค่ะไปดองกับหัวน้ำปลาอย่างดีดอง20 นาทีเสร็จแล้วเข้าช่องฟรีซเพื่อเป็นการดับคาวราดด้วยน้ำสูตรเด็ดรสแซ่บๆเพียงแค่นี้ท่านจะได้ปูทะเลไข่ดองที่อร่อยเลิศค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะอร่อยเลิศกับคุณเรคารี่เมชือ